หากเปรียบรถไฟคือนานาประเทศนี่ประเทศไทยและนี่คือปัญหาที่เราอยู่กับมันจนชินชาและดึงรั้งเราไว้เป็นเวลานานแล้วที่ประชาชนคนไทยมีรายได้เฉลี่ยเพียงระดับปานกลางประเทศถูกบีบอยู่ตรงกลางพยายามจะยกระดับขีดความสามารถให้แข่งขันกับประเทศที่พัฒนาแล้วก็ยังไม่ได้เพราะการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของเรายังตามไม่ทันในขณะที่ประเทศที่ยังตามหลังเราหลายประเทศก็ไล่ตามเรามาติดๆเพราะต่างก็มุ่งมั่นจริงจังในการพัฒนาประเทศเรามีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นทุกวันและมีจำนวนไม่น้อยที่อาจไม่สามารถพึ่งพาตนเองให้ดำรงชีวิตยังมีคุณภาพได้คนวัยทำงานเองความรู้ทักษะและทัศนคติก็ยังต้องปรับและก็ยังไม่เคยเตรียมตัวให้พร้อมเข้าสู่วัยเกษียณอย่างมีคุณภาพปัญหาคอร์รัปชันเราก็ติดอยู่ในอันดับต้นๆของโลกทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินไปไม่น้อยท่านผู้โดยสารโปรดทราบเราจะจอดท่าที่ชานชาท่านสามารถเปลี่ยนรถไฟไปขบวนที่12ได้ที่สถานีนี้ขบวนรถจะพาทุกท่านไปสู่เส้นทางความสุขที่ยั่งยืนพร้อมกันขอให้ท่านผู้โดยสารที่จะเปลี่ยนขบวนตรวจสอบคุณสมบัติให้พร้อมก่อนการเดินทางสารโปรดทราบท่านได้รับตั๋ว664เรียบร้อยแล้วขอให้ท่านเก็บรักษาไว้ให้ดีเพื่อจะร่วมนำพาประเทศไปสู่ความสุขที่ยั่งยืนด้วยกันสำหรับเลข6แรกหมายถึง6ยุทธศาสตร์ของร่างยุทธศาสตร์ชาติ20ปีซึ่งเป็นกรอบการพัฒนาประเทศไปสู่เป้าหมายในอนาคตร่วมกันเราจะเป็นประเทศที่มีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเป็นประเทศพัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหลังจากที่มีกรอบยุทธศาสตร์ชาติที่ชัดเจนสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้เร่งระดมสรรพกำลังสมองและสติปัญญาจากทุกภาคส่วนเพื่อกำหนดแนวทางของแผนพัฒนาฉบับที่12จำนวน10ด้านสู่การปฏิบัติในช่วง5ปีข้างหน้ายังสอดคล้องกับกรอบยุทธศาสตร์ชาติใน10ยุทธศาสตร์นี้มี6ยุทธศาสตร์ตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติและอีก4ยุทธศาสตร์ที่เป็นปัจจัยสนับสนุนสำคัญที่ต้องขับเคลื่อนใน5ปีของแผนพัฒนาฉบับที่12เอาละมาดูที่6ยุทธศาสตร์แรกการเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพทุนมนุษย์การสร้างความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำในสังคมการสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจและแข่งขันได้อย่างยั่งยืนการเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนการเสริมสร้างความมั่นคงแห่งชาติเพื่อการพัฒนาประเทศสู่ความมั่งคั่งและยั่งยืนการบริหารจัดการในภาครัฐป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบและธรรมาภิบาลในสังคมไทยและอีก4ยุทธศาสตร์ที่แยกออกมาคือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบโลจิสติกส์การพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมการพัฒนาภาคเมืองและพื้นที่เศรษฐกิจการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาตอนนี้ตั๋ว664อยู่ในมือทุกๆคนแล้วขอให้เชื่อว่าก้าวใหม่ของคุณทุกคนไม่ได้เดินอยู่บนทางที่ตีบตันเพราะเส้นทางได้ถูกเปิดออกด้วยกำลังความคิดของทุกภาคส่วนจนได้ตั๋ว664ที่จะพาทุกคนไปสู่เป้าหมายพร้อมกันคนในประเทศไทยทุกคนจะได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพมีสวัสดิภาพและสุขภาวะที่ดีตั้งแต่ครรภ์มารดาถึงสูงวัยมีวินัยใฝ่รู้มีความรู้และทักษะสามารถปรับตัวและรู้เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงและคนไทยมีความเป็นสากล Good morning, sir. I would like to check in. Do you have a reservation? You can bring. เกษตรกรเป็น Smart Farmer ใช้เทคโนโลยีใช้งานวิจัยมั่นใจแหล่งเงินทุนสนับสนุนค
คนจนจะรวยขึ้นลดความเหลื่อมล้ำด้านรายได้การศึกษาการสาธารณสุขและการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมเศรษฐกิจเข้มแข็งจากภายในเชื่อมโยงเศรษฐกิจไทยสู่โลกนักธุรกิจมีความคิดสร้างสรรค์ผู้ประกอบการผลิตได้ขายเป็นเน้นนวัตกรรมล้ำหน้าดิจิทัลการบริโภคและการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมีเมืองสีเขียวอยู่ทั่วประเทศทรัพยากรธรรมชาติสมบูรณ์ขึ้นเสริมสร้างพื้นฐานความมั่นคงในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทั้งจากภายในภายนอกประเทศรัฐบริการเป็นมิตรมีประสิทธิภาพเปิดเผยจริงใจซื่อสัตย์ยุติธรรมทันสมัยโครงสร้างพื้นฐานอำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตและการดำเนินธุรกิจที่คล่องตัวเชื่อมไทยเชื่อมโลกไว้ด้วยกันเทคโนโลยีและนวัตกรรมสร้างรายได้ขยายโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำกระจายโอกาสและความเจริญสู่ทุกภูมิภาคให้ทั่วถึงให้ทันสมัยให้ก้าวไกลไปในระดับพื้นที่ใช้จุดเด่นให้เป็นประโยชน์ขยายความร่วมมือระหว่างประเทศให้เข้มข้นเพื่อให้เกิดผลต่อการพัฒนาอย่างเต็มที่ดีนะถ้าประเทศจะพัฒนาไปถึงขั้นนั้นดีค่ะดีเศรษฐกิจมันดีก็ค้าขายดีเนาะดีค่ะพัฒนาใหม่อยากให้ช่วยกันปรับปรุงช่วยทุกคนเลยประชาชนก็คือคนไทยผมจะเริ่มจากตัวผมครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาครั้งนี้ครับดีใจค่ะลูกหลานจะได้เรียนสูงๆถ้ารัฐบาลดูแลดีอยากให้ลูกหลานโตขึ้นมีงานทำเด็กไทยจะได้กล้าคิดกล้าพูดมากขึ้นแล้วก็ประเทศชาติจะได้พัฒนามากขึ้นจะได้รับการคุ้มครองมากขึ้นสวัสดิการสังคมอะไรมันก็ดีขึ้นนะดีใจที่มีทางเลือกบ้างจะได้ออกขายออกไปต่างประเทศบ้างเป้าหมายของแผนพัฒนาฉบับที่ 12 จะสำเร็จได้คนไทยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนดีมีวินัยมีความรู้มีทักษะและมีค่านิยมที่ดีโดยยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญแล้วร่วมเดินทางไปกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 แผนของพวกเราทุกคนและเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของพวกเราทุกคน